เมืองกุ้ยหยางเมืองเอกของมณฑลกุ้ยโจวเกิดน้ำท่วมฉับพลันจากพายุระดับน้ำเพิ่มสูง 23 มิลลิเมตรภายใน 1 ชั่วโมง นอกจากนี้พายุลูกเห็บที่ตกลงมายังทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนัก ตำรวจต่างระดมกำลังเพื่อบรรเทาปัญหาการจราจร นอกจากนี้หน่วยดับเพลิงและเทศบาลเมืองก็ต้องออกช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ อย่างชั้นใต้ดินของอาคารหลังหนึ่งมีคน2 คนติดอยู่ในกองลูกเห็บที่มีความสูงระดับเอว ขณะที่ตลอดทั้งคืนก็มีประชาชนแจ้งขอความช่วยเหลือทั้งสิ้น 71 คนครับ